สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาต่อกันอีกเป็นคลิปที่2นะครับเกี่ยวกับเครื่องออกกำลังกาย Elliptical G Sport รุ่นนี้นะครับผมใช้อยู่ราคา 5,000 กว่าบาทนะครับหน้าตาก็แบบนี้เลยเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะมีใช้อยู่นะครับถ้าเกิดมีปัญหาก็ลองมาดูว่าซ่อมยังไงบ้างนะครับไม่ยากนะครับผมซื้อสายพานมาจากร้านค้าออนไลน์เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์สินค้าไว้ให้ตัวนี้เป็นสายพานรุ่นเดียวกับที่อยู่ในเครื่องนะครับเป็นArgon 380J นะครับสั่งซื้อได้นะครับตัวนี้ผมใส่ลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วผมมีปัญหากับเครื่องนี้ภายในนะครับสายพานมันเริ่มจะสึกมันขาดนะครับก็หมุนน็อตได้เลยใช้ไขควงแฉกแบบนี้นะครับน็อตมีอยู่ทั้งหมด 7-8 ตัวตามรูเลยครับหมุนแบบนี้เลยออกนะครับหมุนออกให้หมดแล้วก็ถอดฝาครอบออกนะครับหมุนหาจังหวะนิดนึงจังหวะท่านี้นะครับลองดูผมนะแล้วก็ถอดออกแบบนี้เลยแล้วก็หมุนนิดนึงนะครับไม่ต้องถอดน็อตให้หมดนะถอดบางส่วนก็พอถอดฝาออกแล้วก็เอามาแขวนไว้ด้านข้างถอดทั้ง2ฝาก็ได้นะครับ2ฝั่งเลยไม่ยากครับการถอดฝาทำเองได้นะครับหลังจากนั้นก็เอามาแขวนด้วยเชือกฟางแบบนี้ก็ได้นะครับแขวนเอาไว้2ฝั่งจะทำให้เราเปลี่ยนได้สะดวกมากขึ้นนะครับแล้วเราก็มาดูด้านในครับหลังจากที่เราถอดออกมาหมดแล้วนะครับส่วนประกอบด้านในก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับดูสายพานของผมด้านหนึ่งมันลอกมันน่าจะขูดกับเครื่องนะครับทำให้มันชอบตกร่องนะครับมันเบี้ยวแล้วมันไปอีกฝั่งหนึ่งจริงๆก็ใกล้จะขาดอยู่แล้วนะครับใช้งานมาสักพักเนี่ยครับเราจะต้องถอดตัวนี้ออกนะแล้วเอาสปริงออกด้วยเพื่อที่จะให้สามารถถอดสายพานออกมาได้เพราะว่ามันจะติดแกนนะครับให้คุณใช้ไขควงงัดนิดหน่อยเพื่อให้สายพานตกนะครับงัดแล้วก็หมุนถอยหลังนะสังเกตดูสายพานหล่นลงไปข้างในแล้วครับพอสายพานหล่นลงไปตรงนี้ก็จะสามารถถอดได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วคุณก็ถอดสปริงแบบนี้ถอดสปริงเสร็จแล้วก็หมุนน็อตครับหาจังหวะหมุนนิดนึงนะครับเพื่อที่จะหมุนน็อตเอาลูกโม่เล่ตรงนั้นออกมานะครับที่เป็นกลมๆตรงนั้นเราสามารถถอดได้นะครับถอดแกนเฉพาะแกนนะแกนตรงนี้หมุนน็อตแบบนี้นะครับแล้วสอด2ฝั่งถ้าจะให้ดีคุณก็ถอดฝาครอบออกทั้ง2ฝั่งเลยนะครับตอนแรกผมไม่ได้เอาออกสุดท้ายก็ออกอยู่ดีนะครับหาจังหวะหมุนแล้วก็แขวนเอาไว้ทั้ง2ข้างให้เหมือนกันหลังจากนั้นก็ดึงตัวลูกตุ้มนี้ออกมาครับเมื่อลูกตุ้มหลุดออกจากแกนแล้วนะครับคุณจะสามารถถอดสายพานออกมาได้เนี่ยครับแบบนี้สายพานถอดด้านหน้าก่อนนะครับด้านที่เป็นลูกตุ้มก่อนแล้วก็ดึงสายพานย้อนกลับไปทางด้านซ้ายนะครับหมุนน็อตให้เรียบร้อยโอเควางลูกตุ้มแบบนี้ไว้ก่อนแล้วดึงสายพานย้อนกลับไปด้านหลังนะครับเพื่อที่เราจะถอดออกจากตัวลูกตุ้มตัวใหญ่นะครับมันจะมีบริเวณวงล้อที่เราปั่นด้วยเท้าอยู่นะครับมาแล้วถอยออกมาด้านหลังนะครับมันจะติดอยู่แบบนี้ติดแบบเอาออกไม่ได้นะครับเราจะต้องถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับเพื่อให้เขาหลุดออกมาจากขาถอดแบบนี้เลยครับไม่ยากนะครับมีครีมอันนึงแล้วก็มีประแจเลื่อนอันนึงแบบนี้ก็ถอดออกมาเลยอาจจะต้องอาศัยงานช่างนิดหน่อยนะครับคุณถอดออกมาคุณดึงสลักออกมาแบบนี้ก็ไม่ยากเลยทำเองได้พ่อบ้านแม่บ้านก็อาจจะทำเองได้นะครับโอเคถอดออกมาแล้วครับถอดแบบนี้เนี่ยครับมันประกอบกันอยู่นะครับแล้วเปลี่ยนสายพานออกมาแล้วคุณก็เปลี่ยนสายพานตัวใหม่เข้ามาใส่ที่เดิมเท่านั้นเองครับง่ายๆเลยสายพานที่เห็นเนี่ยค่อนข้างขาดลุ่ยนะครับขอบขาดไปแล้วด้านในก็ฉีกแล้วครับมีบางส่วนที่ลอนหายไปนะครับตัวนี้ก็หมดวาระแล้วครับควรจะต้องทิ้งแล้วสายพานตัวใหม่ครับเทียบกับตัวเก่าแล้วเหมือนเป๊ะนะครับเป็นตรงรุ่นเลยนะครับเนี่ยAron 380J เหมือนกันนะครับผมหามาสักพักก็มาเจอวางขายในร้านค้าออนไลน์ก็สั่งซื้อมาเองเลยกะว่าจะทำเองนี่แหละครับคิดว่าไม่ยากนะครับการเปลี่ยนด้วยงานช่างแบบนี้เครื่องมือช่างมีครบนะครับถอดออกมาก็จะขนาดเท่ากันเป๊ะนะครับเท่าที่ทดสอบดูแต่ว่าตัวเก่าอาจจะหลวมนิดนึงนะครับการใส่ก็ใส่เข้าไปที่เดิมแบบนี้นะครับใส่กลับเข้าไปหลังจากนั้นก็ใส่ตัวพื้นเหยียบครับตัวขาเหยียบกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มันหลวมๆนะครับมันจะเกิดเสียงนะคุณก็หากระดาษมารองนะครับกระดาษมารองด้านล่างแบบนี้ง่ายๆด้านบนก็ได้แต่มันจะไม่สวยใส่ด้านล่างดีกว่านะครับใส่ด้านล่างใส่ปุ๊บเข้าไปก็ขันน็อตให้แน่นครับตรงนี้มันเป็นแค่
จุดรอยหมุนเท่านั้นเองนะครับไม่มีปัญหาขอแน่นๆนะครับจากนั้นก็ใส่น็อตกลับเข้าไปหมุนให้แน่นเท่าเดิมนะครับเท่านี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยของการถอดตัวนี้ละนะครับมันอาจจะแน่นๆนิดหน่อยก็อาศัยการเลื่อนหาเพื่อใส่แล้วก็หมุนน็อตให้แน่นครับหมุนแน่นพอประมาณนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นแค่รอยต่อจุดหมุนเท่านั้นเองนะครับส่วนด้านในคุณก็ใส่สายพานให้เรียบร้อยใส่ด้านหลังก่อนนะครับยังไม่ต้องใส่แน่นนะแล้วก็ใส่ด้านหน้านะครับวางให้ถูกเกลียวด้านหลังปล่อยให้มันตกล่องแบบนี้ก่อนนะครับประมาณนี้มาใส่ด้านหน้าครับเราจะใส่ด้านหน้าก่อนนะครับแล้วค่อยไปให้ด้านหลังเข้าที่หลังนะครับใส่ให้ถูกร่องนะผมใส่ประมาณนี้จริงๆมันสามารถโยกย้ายได้นิดหน่อยเราค่อยมาปรับแต่งภายหลังนะครับการใส่ก็ไม่ได้ยุ่งยากเราจะต้องใส่แบบนี้เราค่อยเอาด้านล่างมาใส่ด้วยนะครับมันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะด้านล่างจะเป็นตัวดันให้สายพานขึ้นมานะครับแล้วเพื่อให้สายพานแน่นด้วยนะตอนถอดคุณอาจจะสังเกตก่อนก็ได้นะครับหรือสังเกตในคลิปผมนี่ก็ได้ใส่ให้เรียบร้อยตามคลิปนะครับแล้วค่อยดันเข้าแบบนี้โอเคพอใส่เสร็จแล้วเราค่อยไปใส่ด้านหลังแล้วค่อยขันนะครับจังหวะนี้อาจจะต้องปรับจูนนิดนึงปรับจูนว่าถ้าเกิดเดินหน้ามันจะตกล่องไหมถอยหลังมันจะตกล่องไหมหลังจากนั้นค่อยมาเอาด้านหลังเข้าแบบนี้นะครับหมุนแล้วก็แน่นนะครับมันอาจจะยังมีหลวมๆอยู่นะครับพอใส่เรียบร้อยแล้วคุณจะเห็นความเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาจูนด้านหน้าครับลองหมุนไปข้างหน้าแล้วหมุนถอยหลังว่ามันตกล่องหรือเปล่านะครับทดสอบเองนะของผมหมุนถอยหลังแล้วตกล่องเดินด้านหน้าเรียบร้อยดีตรงเส้นเป๊ะนะครับมันจะมีความย้อนแย้งกันอยู่นิดหน่อยระหว่างเดินหน้ากับถอยหลังนะครับปรับจูนเองปรับจูนน็อตหางปลาด้านหน้าด้วยนะครับพอปรับจูนน็อตเรียบร้อยแล้วค่อยขันแน่นทีหลังนะครับผมปรับจูนแล้วก็ผมขันแน่นแล้วนะครับตอนนี้เท่าที่เห็นตรงนี้สำคัญนะครับตัวน็อตหางปลาเนี่ยค่อยๆปรับนะครับสุดท้ายค่อยมาขันน็อตหางปลาให้แน่นตอนนี้ผมปรับจูนแล้วก็เดินหน้าไม่ตกครับเดินหลังก็ไม่ตกมันจะขึ้นอยู่กับความตึงของสายพานนะครับถ้าหลังจากใส่สปริงไปแล้วสายพานตึงดีแล้วก็อยู่ในร่องดีนะครับเดินหน้าหรือถอยหลังมันจะไม่หลุดผมก็ปรับจูนตามนี้ปรับจูนหางปลาด้วยนะครับโอเคค่อนข้างโอเคแล้วนะครับเดินหน้าถอยหลังก็มีขยับเขยื้อนนิดหน่อยแต่ไม่ถึงขนาดตกข้างนะครับแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนลอนของสายพานด้วยโอเคขันน็อตให้แน่นครับหลังจากนั้นก็เอาสปริงมาใส่ครับดึงง้างสปริงจะเป็นตัวดันโมเล่ตัวเล็กๆนะครับที่เอาไว้ดันสายพานด้านล่างเล็กๆเนี่ยให้มันดันสายพานได้แนบขึ้นอีกนะครับเสร็จแล้วก็ทดสอบตอนนี้ทุกอย่างโอเคครับเสียงกึกๆนี่คือเสียงฝาครอบด้านข้างนะครับแต่ว่าบริเวณที่เป็นบันไดบริเวณส่วนอื่นๆสายพานนี้เงียบกริบเหมือนเครื่องใหม่เลยครับยังโอเคอยู่นะครับปัญหาจะอยู่ที่สายพานเป็นส่วนใหญ่ทดสอบให้เรียบร้อยปรับจูนให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็โอเคแล้วหลังจากที่เรียบร้อยแล้วก็เราหมุนน็อตให้แน่นครับหมุนน็อตบริเวณด้านข้างแล้วก็หมุนตัวหางปลานะครับแล้วก็ทดสอบสุดท้ายครับใส่เต็มที่เลยโอเคมากๆนะครับตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วสามารถปรับแรงต้านได้ช่วงที่สายพานกำลังจะเสียเนี่ยปรับแรงต้านไม่ได้นะครับกลัวมันขาดตอนนี้ก็โอเคเสร็จเรียบร้อยคุณสามารถเปลี่ยนได้ด้วยเครื่องมือเหล่านี้นะครับสามารถที่จะจัดการเองได้ขอแค่เตรียมเครื่องมือง่ายๆเครื่องมือช่างเหล่านี้แล้วก็สายพานเก่าครับตัวนี้ได้เวลาปลดระวางแล้วก็ทิ้งเลยนะครับมีลิงก์ของสายพานอยู่ใต้คลิปสามารถสั่งซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับ